ศึกษานี่ก็ใกล้ถึงรอบไฟนอลโปรเจกต์ของวิชา Advanced Writing ของเราแล้ว อย่าลืมบทภาพยนตร์ที่เราตกลงกันไว้นะ เพราะนั่นคือ 40% ของคะแนนทั้งหมดในวิชานี้ เขียนอะไรดีวะ กูยังนึกไม่ออกเลย มึงก็ชินตัวเองได้แล้วป้ามึงมันนางสาวเดดไลน์อยู่แล้วนะ แหม มึงอะไม่ต่างกับกูหรอก แล้วอีกอย่างนะ กูอะไม่มีไอเดียด้านนี้ แน่ งานมึงก็ยังไม่เสร็จเหมือนกันนี่หว่า ดิ แปลกอะปกติงานแบบเนี้ยไอเดียมึงแรกแล้วนะตุล คือกูมีไอเดียหลายอย่างที่อยากจะเล่าอ่ะกำลังตัดสินใจเลือก แม่งเป็นโปรเจกต์สุดท้ายก่อนเราจบด้วยดิ นั่นดิ แต่กูว่านะ ยังไงหนังมึงก็ต้องออกมาดีอยู่แล้วแหละ เหมือนทุกทีไง ฮะ มึงจะเขียนเรื่องมึงกับแมนโทษ กูแค่ตกใจอะแต่กูยังไม่ชัวร์เลยว่ะ ก็เลยยังไม่กล้าเขียนอะไรออกไปอะ เอ้ย เอาหน่อยดิวะไอ้ตุล ถ้านี่เป็นโอกาสสุดท้ายที่มึงอยากบอกกับเมย์มันอะเอาเลยดิ แต่กูไม่รู้จะเริ่มมันยังไงอะ กูคิดออกแล้วว่าจะเริ่มหนังของมึงยังไง Easy Vacation ถามกับสาว โอ้ยมึงบอกเวเคชั่นอะไรแต่เช้าเนี่ย แล้วนี่มึงกำลังจะไปไหนอะไหนมึงบอกวันหยุดนี้มึงจะทำงานไฟนอลไง ก็นี่ไง กูก็กำลังจะออกเดินทางไปหาแรงบันดาลใจ อ้าง มึงไปกับผัวค่ะ ก็คนมีผัวดิคะส่วนมึงก็อยู่กับนู้นกูไปแล้วนะมึงก็รีบเขียนได้แล้วนะ บ๊ายบาย เอ้า ไอ้นี่ มันได้บอกมึงไว้ปะเนี่ย เฮ้อไม่ได้บอก ช่างแล้วกัน กูทำงานของกูต่อบ้างแล้ว โอ๊ย กูคิดไม่ออกเขียนอะไรดีวะ มึงก็ค่อยๆคิด ลองนึกดูว่ามึงอยากเล่าเรื่องอะไร กูไม่รู้ว่ากูหัวแบงค์โอ้ยยากจังวะ กูคิดไม่ออกอ่ะ กูอยากจบแล้วเนี่ยมหาลัยเมื่อไหร่จะจบไปสักทีวะแม่ง มึงก็ลองตัดทุกเรื่องออกไป แล้วก็ลองค่อยๆคิดดู ว่ามึงอยากจะเล่าเรื่องอะไรเป็นเรื่องสุดท้ายของชีวิตมหาลัย กูก็คงอยากเล่าเรื่องราวของพวกเรามั้ง เพราะน่าจะเป็นเรื่องที่กูจำได้มากที่สุดในมหาลัยแล้ว มึง หาเล็บดูหนังกันนะ เอาดิ กินมึงดิ ตอนกูด้วย
กินนิดเดียว ไม่เอากูไม่อยากมือเลอะไหนๆมึงก็ต้องไปล้างมืออยู่แล้วอ่ะบ้างกูหน่อยนะมึงนะบ้างกูหน่อยตุนตุนตุน อ๋อ มึงเป็นไรเนี่ย กูบอกให้ป้อนกูหน่อย อยากกินก็กินเองดิ เอ้า อะไรของมึงวะ มึง พอดกันได้ปะ กูหิวอ่ะ อืม ทำไมหน้าตามึงดูภูมิใจวะ กับข้าวที่เราทำอะหน้าตาโคตรจะแปลกเลย ก็กินได้ปะ มึงนี่แดกเหมือนเด็กเลยเนาะ คนโทรมาว่ะ กูขอไปแล้วโทรศัพท์ก่อนนะ มึงกับพบนี่ยังไงวะ จะเริ่มหรือยัง ไม่รู้เลยว่ะ คือมันก็ดีนะ แต่กูก็ยังไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่ แล้วมึงอะเมื่อไหร่จะมีใครสักที ตั้งแต่กูสนิทกับมึงมา กูยังไม่เคยเห็นมึงคุยกับใครสักคนเลย ก็มีแค่พวกมึงก็พอแล้วเปล่าวะ
กี้ไม่เหมือนตอนปี 1เลยว่ะมึงจำได้ปะตุนมึงเป็นไรอะตุนมึงเป็นไร ไม่เป็นไรนะมึงไม่เป็นไรนะคุยอย่างนี้มึงไม่ต้องกลัว ตอนนั้นมึงก็ปลอบกูเนาะ ถ้าเป็นคนอื่นคงหัวเราะเยาะกูไปละ กูเอ็นดูมึงอ่ะ มึงเหมือนเด็กน้อยที่กลัวเสียงฟ้าร้องจนตัวสั่นเลย ไอเมย์ แล้วคืนเนี้ยกูต้องนอนกอดบอกมึงอีกปะ ไม่ต้องแล้ว กูโตแล้ว มึง พรุ่งเนี้ยมาหาเดียทำหนังที่ห้องสมุดกันไหม เอาดิ อืม กาลครั้งหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่งมีชื่อว่าฉันบทหนึ่งบทในนั้นมีผู้ประพันธ์คือฉันและเธอเนื้อความข้างในได้กล่าวว่าข้าพเจ้าจะรักเสมอมอบความรักแด่เธอผู้เป็นหนึ่งเดียวที่ฉันต้องการ มึงมองหาอะไรเนี่ย หาพบอยู่อ่ะกูชวนมาด้วย ไม่ติดอะไรใช่ปะไป กินปะ เดี๋ยวค่อย เอาหน่อย ไม่เอากูเอา เปรี้ยวนะจำได้ว่าชอบไม่ใช่หรอเปรี้ยว ก็ใช่แต่มันคิดงานไม่ออกเลย ก็นี่ไงช่วยได้ใช่ดิ ช่วย คำหนึ่งคำ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไม่เอากินก่อน อันนี้ก่อนหนึ่งคำแล้วเดี๋ยวจะเลิกก่อนแหละ เดี๋ยว หนึ่งชิ้น มึงเป็นไรเนี่ย เปล่าอ่ะ กูแค่คิดงานไม่ค่อยออก เพราะว่ากันว่าถ้าเกิดออกไปเปลี่ยนบรรยากาศข้างนอกอะไอเดียมันดีกว่านี้นะ เราเห็นตูนคิดงานแต่อยู่ที่ห้องอะเลยทำให้ตันเปล่า เราเป็นคนชอบอยู่คนเดียวอ่ะ ไม่ชอบความวุ่นวาย ยิ่งคนเยอะแบบเนี้ยเรายิ่งคิดงานไม่ออก แล้วมึงไม่บอกกูอ่ะมึงจะได้ออกมาทำกับพบแค่2 คนจะได้ไม่กวนมึงด้วย กูแค่อยากให้มึงลองออกมาเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง ไม่เป็นไรอ่ะ เอาที่มึงคิดออกก็พอ แต่เราไม่ได้กวนสมาธิตุนใช่ปะ
เราไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ เฮ้ยตุลเราขอคุยด้วยหน่อยดิ เราถามจริงๆนะ ตุลไม่ชอบอะไรเราหรือเปล่าอะคือเราสังเกตทุกรอบเลยอะที่ตุลเจอเราอะตุลดูหงุดหงิดดูไม่ค่อยพอใจอะเราเลยอยากถามว่า เราทำอะไรให้ตุลไม่พอใจหรือเปล่า เราไม่เป็นไรหรอก ก็แค่คิดงานไม่ออกอย่างที่บอกอะ แต่ เราว่าตุลเป็นนะ ตุลชอบเมย์เหรอ พูดอะไรออกมา โอ๊ย มึงเป็นไรอ่ะ ปวดท้องอะรู้สึกไม่ค่อยดีอะเหมือนเมนจะมา แต่เมนมึงมาไล่ๆกับกูไม่ใช่หรอ เมื่อกี้ตุลยังดูปกติอยู่เลยอะ เรื่องประจำเดือนอะผู้ชายอย่างพวกไม่น่าเข้าใจนะ พบ งั้นเดี๋ยวเราขอพาตูนกลับก่อนนะ กลัวมันจะเป็นหนักอ่ะ ให้เราไปส่งเปล่า ไม่เป็นไร ขออยู่แค่นี้เองพามึงไม่ไหวปะเนี่ย โอ้จะถึงละ กาลครั้งหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่งมีชื่อว่าฉัน บทหนึ่งบทในนั้นมีผู้ประพันธ์คือฉันและเธอ เนื้อความข้างในได้กล่าวว่าข้าพเจ้าจะรักเสมอ มอบความรักแต่เธอผู้เป็นหนึ่งเดียวที่ฉันต้องการ นี่มึง เมย์นี่คือเรื่องที่กูอยากจะบอกมึง คือกูชอบมึงมานานแล้ว กูชอบมึงมาตั้งแต่ปี 1 กูชอบมึงมาตลอด เวลาที่มึงถามว่าทำไมกูไม่มีใครคุยสักที มันก็เป็นเพราะเรื่องนี้แหละ แล้วมึงจะว่ายังไง ที่มึงรู้แล้วว่ากูรู้สึกยังไง นี่กูกลายเป็นส่วนหนึ่งในบทหนังของมึงตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่ใช่แบบนั้นนะเว้ยเมย์ กูเห็นหมดแล้ว กูเห็นหมดแล้วตุน
เพในบทหนังของมึงเหรอ ไม่ใช่แบบนั้นนะเว้ยเมย์กูชอบมึงจริงๆนะ พอเหอะกูรู้ว่ามึงมีแพชชั่นกับหนัง กับการอยากเป็นคนเขียนบทของมึง แต่มึงไม่ต้องทำถึงขนาดนี้ก็ได้เว้ยตุล เมย์นี่เราเองนะ เมย์อยู่ไหมอ่ะ คือ เราเห็นว่าตุนอาการไม่ดีอ่ะ เราก็เลยซื้อยามาให้อ่ะ พบพาเราออกไปข้างนอกที เซอร์ไพรส์เป็นไงบ้างมึงกระของที่กูเตรียมไว้ ไอ้ตุล เราสับสนอะ สับสนเรื่องอะไรหรอ เรื่องของตุลหรือเรื่องของเราด้วยอ่ะ เมย์ไม่ต้องรีบตอบเราดีแล้ว ให้เวลาเมย์คิดได้ถูกแล้ว
ตูนมันกลับไปอยู่บ้านสักพักหนึ่งนะ ตูนมันเขียนบทของมันจบแล้วนะ ทิ้งไว้ฉบับหนึ่งบนโต๊ะ ถ้ามึงยังไม่เข้าใจความรู้สึกของตูนมันก็ลองอ่านบทมันดู กาลครั้งหนึ่งหนังสือเล่ม มึงก็ลองตัดทุกเรื่องออกไป แล้วก็ลองค่อยๆคิดดู ว่ามึงอยากจะเล่าเรื่องอะไรเป็นเรื่องสุดท้ายของชีวิตมหาลัย กูคงอยากเล่าเรื่องราวของเรามั้งมันน่าจะเป็นเรื่องที่กูจำได้มากที่สุดในมหาลัยแล้ว บ้องกูหน่อยนะบ้องนะบ้องกูหน่อย บทหนึ่งบทเล่าขานตำนานมา ปากต่อปากก็ว่าฉันตรึงตรา นู่นเรื่องนู้น ไม่ได้เจอสิ่งซึ่ง ไหนวะ แสนหายาก ยังไม่เห็นเลย ถ้อยคำว่ารักไม่ใช่แค่ โอ้ยมึง ใจ นี่โอ้ยเอาคืนมาเลย ไม่ได้มุสาวาทาที่หลันว่าจะว่า แรงก็ได้ คำสัญญาที่เอ่ยออกมานั้นแล่นจากใจ เพียงพริบตาที่ขาดนำมาเจ้าอยู่หนใดจะไกลละฟ้าหรืออยู่แห่งไหนข้าจะตามหาไม่ไหวอย่างไร จากคำลือเล่าขานมาแต่โบราณทั้งสองได้พบผ่านกระทั่งกลายเป็นตำนานกลายเป็นตำนานแม้ฝนหรือเจ้าทะเลจะร่วงโรยทับถมใส่ผ่านสายลมโชกโชนและฝนโปรยทุกครั้งไปแต่เธอเชื่อหรือไม่ว่าหน้ากระดาษที่เธอและฉันได้เขียนเอาไว้ไม่แปลเปลี่ยนเลยกาลครั้งหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่งมีชื่อว่าฉันบทหนึ่งบทในนั้นมีผู้ประพันธ์คือฉันและเธอเนื้อความข้างในได้กล่าวว่าข้าพเจ้าจะรักเสมอ เมย์ คนรักเธอ นี่มึง ที่ฉันต้องการ กูไม่ได้อยากให้มันจบแบบนี้ กูเองก็รู้สึกดีกับมันเหมือนกัน โคกเราชอบตุนอะเราชอบตุนมานานแล้ว แต่เราไม่รู้ว่ามันรู้สึกเหมือนกัน หรือว่าแค่อยากเอาเราไปเป็นในบทหนังของมันอะ เราเข้าใจ ตุนมันพยายามเขียนบทของมันที่เมย์มึงอย่างดีที่สุดแล้วเว้ย แล้วมึงอะเมย์ มึงอยากให้ตอนจบของบทมันเป็นอย่างนี้จริงๆเหรอ มึงแก้ไขมันได้นะ อาทิตย์หน้าแม่งก็ส่งไฟนอลโปรเจกต์ละ กูกับไอเมียปั่นก็จะมือจะแตกแล้วเนี่ย บทกูมันจบแล้วอ่ะ
ไม่มีอะไรต้องใส่ใจละ แม่งดีว่ะ เดี๋ยวกูกลับไปปั่นให้จบละ แต่ก่อนไปกินข้าวกันก่อนปะนะ กินข้าวกูหิวอ่ะไปกินข้าวกัน พอดีกูมีนัดคุยกับอาจารย์เรื่องที่ฝึกงานไว้อะงั้นแยกกันตรงนี้เลยละกัน โทษทีนะ มึง กูไปด้วย คือกูยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะฝึกงานที่ไหนดี อืม โอ๊ย กูหิวข้าวอ่ะ มึงก็กินดินี่ก็ลงอาหาร มึงก็กินเป็นเพื่อนหน่อยสิ อิงมันก็กลับไปแล้วแล้วมึงก็ยังไม่ได้กินข้าวไม่ใช่หรอ นะกินเพื่อนหน่อยกูเหงาเนี่ยนะนะกูปวดท้องอ่ะ กินไม่ไหวแล้วช่วยหน่อย มึงกูกลับแล้วนะ กลับบ้านดี เฮ้ย นี่มันดึกแล้วกว่ามึงจะถึงบ้านอีกอันตราย นอนหอกับพวกกูดีกว่า ๆ ไม่เป็นไรกูกลับได้ ได้ไง กูไม่ให้กลับ กูจะกลับ แต่กูไม่ให้กลับ กูจะกลับ โอ๊ย กูนอนหอก็ได้ นี่มึง กูอ่านบทหนักของมึงแล้วนะ มึงเขียนเรื่องราวของเราสองคนไว้ไม่ใช่หรอ แต่กูว่าบทหนักของมึงอะตอนจบมันยังไม่ค่อยดีนะ เพราะในนั้นไม่มีกู กูขอโทษนะ ท
ที่กูรู้สึกตัวช้าไปหน่อย มันยังทันไหมอะถ้าเกิดกูอยากจะขอแก้ไขตอนจบของหนังมึง ไปพร้อมกับความสัมพันธ์ของเรา มึงพูดแล้วนะ อืม เป็นแฟนกันนะ รักนะ รักเหมือนกัน กาลครั้งหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่งมีชื่อว่าฉันบทหนึ่งบทในนั้นมีผู้ประพันธ์คือฉันและเธอเนื้อความข้างในได้กล่าวว่าข้าพเจ้าจะรักเสมอมอบความรักแต่เธอผู้เป็นหนึ่งเดียวที่ฉันต้องการ กาลครั้งหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่งมีชื่อว่าฉันบทหนึ่งบทในนั้นมีผู้ประพันธ์คือฉันและเธอเนื้อความข้างในได้กล่าวว่าข้าพเจ้าจะรักเสมอมอบความรักแต่เธอผู้เป็นหนึ่งเดียวที่ฉันต้องการ บทหนึ่งบทเล่าขานตำนานมา ปากต่อปากก็ว่าฉันเก่งกล้ามีได้เจอสิ่งซึ่งเสแสร้งมายาถ้อยคำว่ารักไม่ใช่แค่วาจามีได้มุสาวาทาที่ลั่นว่าจาว่ารักออกไปคำสัญญาที่เอ่ยออกมานั้นแล่นจากใจเพียงพริบตาที่ขาดนำมาจะอยู่หนใดจะไกลละฟ้าหรืออยู่แห่งไหนก็จะตามหาไม่ไหวอย่างไรจากคำลือเล่าขานมาแต่โบราณโบราณทั้งสองได้พบผ่านกระทั่งกลายเป็นตำนานกลายเป็นตำนาน